สวัสดีครับ ต้มยำไก่น้ำใส หั่นตามใจชอบได้เลยครับ ใช้ปลายมีดจิ้มให้ทั่วๆ น้ำซุปจะได้เข้าเนื้อ ตัดแยกชิ้นตรงข้อต่อ คลิปนี้จะไม่สับกระดูกไก่ ต้มชิ้นใหญ่แบบนี้เลย ตั้งน้ำร้อน ใส่เกลือลงไปก่อน ข่า ตะไคร้ รากผักชี แบ่งใบมะกรูดใส่ครึ่งเดียว กระเทียมทุบ หอมใหญ่ พริกใส่พอให้มีรส ตามด้วยเนื้อไก่ คนไม่ให้ติดก้นหม้อ ตามด้วยเห็ด พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องปรุงที่เหลือลงไป ยกเว้นมะนาวนะครับ ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส ปิดฝาตั้งทิ้งไว้ 20 นาที เช็คดูว่าไก่สุกหรือยัง ใช้ปลายมีดจิ้มส่วนที่หนาที่สุดดู ถ้าไม่มีสีแดงๆไหลย้อนออกมาก็แสดงว่าสุกแล้ว ใส่มะเขือเทศ ปิดฝา แล้วก็รอน้ำเดือด เติมใบมะกรูดอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือ ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทย พริก ตักใส่ชามเสิร์ฟ บีบมะนาว เสร็จแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ